ดีครับผมชานุนะครับลูกศิษย์ดร.แก้มหอม USA แม่มดกัญชานะครับวันนี้มีอีกหนึ่งเคสครับ ของพี่เขานี่บอกได้เลยว่าประวัติในการที่ป่วยมาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยตั้งแต่ปี57เนี่ยนะครับพี่ชื่อพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องอายุเท่าไหร่ครับอายุปีนี้48เธอป่วยตั้งแต่ปี57ปี2557นะครับตอนนั้นนี่ป่วยเป็นอะไรครับป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ค่ะครับหรือเรียกอีกอย่างนึงว่ามะเร็งทวารนะก็ว่าครับครับป่วยตอนนั้นมาก็พอตรวจพบว่าป่วยว่าเป็นมะเร็งลำไส้ปุ๊บก็ทำการรักษาแบบไหนครับแบบผ่าตัดเนาะคีโมฉายแสงครบนี่ครับคีโมไป12ครั้งฉายแสง25แสงนะครับพอเสร็จกระบวนการเสร็จปุ๊บอาการเป็นไงครับอาการก็ดีขึ้นอ้วนขึ้นก็ใช้ชีวิตปกติได้ครับใช้ชีวิตได้ปกติมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปี59นะครับปี59นี่คือไปตรวจเลือดสแกนดูอีกทีนึงหมอก็บอกว่าไม่มีอะไรใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยปี59ไม่มีอะไรก็สบายใจละสบายใจแล้วก็ MRI ค่ะไป MRI นะครับหมอกระดูก MRI ไม่เจอหมอเส้นประสาทเจอไปเจอที่เส้นประสาทเริ่มแรกก้อนอยู่ที่2 เซนกว่าครับแล้วทีนี้ก็ทุกหมอก็ไม่ได้ฟันธงว่าคือมะเร็งครับก็ตรวจเวียนกันอยู่อะค่ะเวียนกันอยู่ทุกหมอเลยครบหมดเลยหมอช่องท้องหมอกระดูกหมอเส้นประสาทหมอมะเร็งค่ะครบหมดทุกหมอแล้วก็มาจบอยู่ตรงที่หมอกระดูกที่จะผ่าตัดเพราะว่านัดไปผ่าตัดแล้วก่อนจะผ่าหมอก็ไม่แน่ใจตรวจเลือดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ไม่พบเชื้อมะเร็งในเลือดเลยก็ทำการเอาชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วหมอก็ยืนยันมาว่ามันคือมะเร็งนะเอาละครับทีนี้นะครับเรามาเจอแล้วนะครับว่าเป็นกลับมาเป็นมะเร็งรอบหนึ่งแต่ทีนี้มาเป็นที่อื่นนะครับจุดคืออาจจะเป็นลุกลามไปแฝงตัวที่อื่นแล้วก็รอวันที่มันเป็นขึ้นมามันไม่ได้หายขาดทีเดียวใช่ไหมครับนะครับมันสามารถที่กลับมาเป็นได้อีกนะครับพอมาเป็นครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลยังไงให้พี่เป็นยังไงบ้างครับมาครั้งนี้เนี่ยมันทำให้มันก้อนเนี่ยมันไปกดทับเส้นประสาทครับผมทำให้ขาลีบครับเดินไม่ได้เดินได้แต่ปวดมากเห็นบอกว่าขาไม่รู้สึกมันแหมจะถ่ายเนี่ยค่ะมันไม่มีแรงนะครับนี่จะรีบไปเลยนี่ตรงนี้นะครับบริเวณนี้จะรีบเป็นกระดูกไปเลยนะครับเป็นแบบนี้ครับแล้วตอนนั้นกระดูกข้อเท้าก็ยังรู้สึกอยู่ใช่ไหมความรู้สึกที่เท้ายังมีอยู่ไม่มีแล้วค่ะไม่มีเลยหยิกก็ไม่เจ็บหยิกไม่เจ็บค่ะเนี่ยครับหยิกก็ไม่เจ็บเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยมาตัดสินใจที่จะเข้ามาให้เราดูแลใช่ค่ะครับคือผ่าตัดแล้วคีโมแล้วฉายแสงแล้วแต่ยังกลับมาแล้วทีนี้ก็มาศึกษาได้นานพอสมควรนะคะเรื่องกัญชาตั้งแต่ก็ศึกษามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดสินใจว่าในเมื่อเราทำมาครบแล้วมันไม่หายมันยังกลับมาก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้กัญชานี่แหละตายก็ตายกับกัญชานี่แหละว่าเพราะว่าหมอผ่าตัดเนี่ยไปคุยหลายรอบแล้วเขาจะผ่าเอาออกหมดเลยทุกอย่างทำให้เรากลายเป็นคนพิการทั้งที่เรายังเดินได้เขาจะเอาออกหมดเลยกระดูกเชิงกรานเชิงกรานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเอาออกหมดเลยครับโอเคแล้วทีนี้เนี่ยเราก็หันมาหาให้เราดูแลนะครับพอเข้ามาเริ่มการดูแลเนี่ยมันทำให้พี่เปลี่ยนเป็นยังไงแต่จากเมื่อก่อนเนี่ยอาการปวดที่เรายังไม่ได้รับยาจากสกัดจากกัญชาเนี่ยความปวดเวลาเรากินข้าวเสร็จเรากินยาพอฤทธิ์ยามันหมดเนี่ยมันก็จะไปโน่นเลย8-90
80-90เนี่ย ครับผม แต่พอเรามาดูแลเรื่องอาหาร มันก็จะให้เราลำคาญเนี่ย5-6 3-4 บ้าง ก็ยังปวดแต่ก็ยังน้อยลง อาการค่ะ ครับผม ก็ยังปวดแต่น้อยลง ครับ ค่ะ แต่ก็ยังมีผิดแล้วตอนที่แบบว่าเรามาแบบจริงจังกันชนิดที่แบบว่าทุกมื้อใช่ไหมทุกมื้อที่เรามาต่อเนื่องกันเนี่ยเราต้องส่งรูปมาให้ผมเช็คดูช่วยดู ตอนนี้มันก็เลยทำให้พี่อาการปวดมันก็ดีขึ้นถูกไหม ดี ครับ ขึ้น แบบไหนครับ ดีขึ้นคือจาก 5-6 มันก็จะทอนลงมาเหลือบางช่วงบางเวลา น่า ค่ะ ครับผมนั่นเลยบางช่วงบางเวลา ตอนนี้สรุปเอาตอนนี้เนี่ย บางเวลานี่หมายถึงว่าไม่ปวดเลย แต่มีปวดบ้างเป็นบางเวลา ใช่ค่ะ มันจะมีบางช่วงเวลาที่จะปวดเยอะ แต่ไม่ได้เยอะ 5-6-7 อะไรขนาดนั้น ครับ ให้เราแค่รำคาญว่าเรานอนไม่หลับมันนึก แล้วเวลา อะไร ช่วงที่ไม่ปวดคือไม่ปวดเลย ไม่ปวดเลยค่ะ โอเค เนี่ยครับนี่แค่เรื่องอาหารนะครับ พอไม่ปวดเสร็จบางช่วงขึ้นมา1 2 3แล้วก็หายไปอะไรอย่างนี้ ค่ะ โอเคครับ ค่ะ นี่แค่เรื่องอาหารเนาะ ค่ะ แล้วก็การปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง ตอนนี้ก็คือเราก็ดูแลกันเรื่องยากันต่อไปเนาะแล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่าที่ขาเป็นยังไงบ้างครับที่พี่บอกว่าไม่รู้สึกหยิกแล้วไม่เจ็บแล้วเนี่ย ที่ขาหลังจากที่รับยากัญชามานะคะ มันรู้สึกมันรู้สึกมาได้แล้วนะคะ รู้สึกยังไงครับ มันหยิกเจ็บแล้วตรงนี้ มันหยิกเจ็บแล้วอ่า เริ่ม ตรงนี้ มีความ นะคะ รู้สึกที่ขาขึ้นมาแล้ว ครับ ค่ะ ใช่ ซึ่ง ค่ะ แต่ก่อนนี่ไม่รู้สึกเลย ตรงนี้ไม่รู้สึกค่ะหยิกไม่เจ็บ ตอนนี้เจ็บแล้ว ตรงนี้เจ็บแล้ว โอเคครับ ตรงเนี้ยเจ็บแล้ว ตรงนี้เจ็บ ครับ เหลือตรงนี้ยังไม่เจ็บ อืม แล้วก็อุ้งเท้านิดนึง ตรงเนี้ยเจ็บ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เป็นในทางที่ดี เป็นในทางที่ดีที่เรากลับมาฟื้นฟูมันได้ แต่ก็ต้องดูแลไป แล้วได้2-3 วันมานี่รู้สึกว่า มันจะมีความร้อนแบบเท้าเราอะค่ะ เวลาเรายืนเนี่ย มันจะร้อนวูบเนี่ยซึ่งเราสบาย เราก็รักษากันต่อไปนะพี่ขอให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆกว่าที่มาตอนเจอตอนนั้นเนาะ ใช่ ที่ปวดทรมานแล้วก็โทรมาก็บอกปวด ใช่ แต่ตอนนี้โอเคแล้วล่ะ โอเคขึ้น นะครับ โอเคขึ้น ต้องฝากขอบคุณแม่มดกัญชาเนาะ ใช่ หมอแก้มหอ ต้อ ม ง นะครับ ฝากขอบคุณแม่มดกัญชามากๆเลย ครับผมแล้วเดี๋ยวเรื่องยาอะไรต่อไปนี้จะทำให้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันครั้งต่อไปนะครับ เราจะมาเยี่ยมพี่เขาอีกมาดูการเปลี่ยนแปลงอีกนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่ามันดีจริงๆ พี่เขาดีขึ้นเรื่อยๆจนโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันครับขอบคุณมากครับ ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้เดินไม่ได้อย่างนี้ เดินก็ได้ แต่มันไม่ได้ขนาดนี้ ได้ไหมคะ รองเท้าใครสวยเตะทิ้ง แต่จะลงตรงนี้ต้องจับได้แล้วลุงว่า ตกลงลุงเล็กหรือลุงอ้วน ได้